มาสวัสดีครับเนาะอยู่กับผมเองแล้วซึ่งไม่มีคนดูเลยนะฮะก็โอเคเดี๋ยวขอเซตเกมแป๊บหนึ่งฮะผมลืมเซตเกมว่าอะไรฮะเด็กๆไหนว่าโอ้ครับเอามาให้ผมเลี้ยงก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยเลี้ยงเองเลยฮะทำไมผมเปิดตัวหน้าจอเกมไม่ติดวะก็คงจะไม่มีใครเข้ามาดูนะฮะก็ผมขอเช็คก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเช็คก่อนเช็คในสตรีมก่อนว่ามันภาพมันเต็มจอเปล่าฮะโยอะไรฮะดีครับดีครับเนาะฮะสุ่มสุ่มอะไรฮะหมูในว่าหมูในฮะครับผมยังไม่ได้กดสุ่มเลยฮะหมูแจ็คพอตเนี่ยแหละฮะทำไมไม่มีใครเข้ามาดูอ๋อมันต้องเติมก่อนครับถึงจะสุ่มได้ฮะมันต้องมันไม่มีเลยฮะผมไม่มีฮะผมไม่ชอบเล่นเกมนี้อ่ะเหรอฮะก็มีผมคนเดียวครับเดินไปเพียวตัวเปล่าครับยังไม่ถึงเวล20เข้าไม่ได้ครับเมื่อกี้มีของเจ๊กดเชิญผมใช่ไหมฮะไม่ถึงเวล20ครับของผมเวล18ครับครับผมก็อันที่3ก็พรีเมียม15เสร็จแล้วก็อันไหนฮะชแนลครับผมชแนล2นะฮะโอเคครับมาแล้วฮะไม่มีอะไรเลยฮะมาแล้วโอเคจ้าเนาะซึ่งพี่ก็เล่นตัวพี่นะจ๊ะนะจ๊ะผู้ชายครับขวดเลือดผมมีอยู่ฮะไอที่ว่าไปปั๊มพี่เล่นตัวหนูไหมไม่เนาะไม่ได้เล่นนะจ๊ะนะจ๊ะฮ่าฮ่ารหัสผมกากเหรอไม่กากหรอกมั้งผมพี่มีอะไรที่ไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปิดไม่ได้ครับเลเวลเยอะยังไม่ถึง20ครับเข้า Facebook ไม่ได้ครับว่าแต่อยู่ห้องไหนฮะนั่นน่ะสิฮะทำไมผมรีบจังล่ะฮะครับผมอ้าวลืมเลยเสียงเปิดตัวคือผมก็เตรียมอาวุธไว้เรียบร้อยแล้วฮะซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะเมื่อวานลองทดลองเล่นแล้วเมื่อวานผมลองเช็คดูผมก็ซื้อมาแค่สไนกระบอกเดียวครับซึ่งกากเลยเกินฮะกากเลยเกินฮะสไนสไลนะฮะไปไหนครับค้างครับแป๊บหนึ่งฮะมาแล้วโอเคฮะโอเคครับดันไหนดีฮะแล้ววันนี้พี่ก็อยู่กับเกม Egg Shot นะจ๊ะตัวหนูมีแต่ของถาวรขนาดนั้นเลยโอ้เดี๋ยวพี่เข้าแล้วกันนะมีของถาวรเนี่ยแหมน่าสนนะเราเนี่ย
ไอดีห้องอะไรเอ่ยครับขอเชื่อเก็บเวลกว่าตัวที่อยากดูตกด่านไหนฮะเดี๋ยวเราแป๊บนึงเด็กครับผมเก็บเวลนี้จะเก็บด่านอะไรฮะของมันหมดอายุนะเกมนี้ไม่ของถาวรนี่มันอาจจะจ่ายแต่น้อยมากเพราะมันต้องเติมเยอะใช่ฮะเลยเกมที่แบบว่าของถาวรที่ยืนยากไปหน่อยรับของให้ด้วยใน X Shot X Shot มันมีของอะไรให้รับวะมันมีด้วยเหรออะไรนะฮะหมดกูละไอ้ยิงไม่มีชุบด้วยลืมว่าจะทำไมชุบมันหายไปไหนหมดโอ้โหปืนระยะ ปืนระยะเจ๊ใส่ปืนอะไรฮะเนี่ยผมกดแล้วครับผมกดแล้วฮะอย่าพึ่งแล้วฮะโอเคครับกดยกเลิกแล้วแล้วสุกไข่ก่อนก็ได้มีไข่เยอะมีแล้วครับว่าแต่เมื่อกี้ใครเข้าห้องทอล์กมาอีกโอ้ยจะแก๊ปยิดไอ้เหี้ยจับได้ตัวถาวรแล้วมันอยู่ตรงใต้ตีนคือถาวรแม็กซีน ซึ่งทำไมไม่มีคนดูเลยฮะไอเกมนี้อย่าไปเงียบนั่นสิครับแม่ปล่อยให้พวกกูโดนมันเสียเวลาแล้วใครเป็นคนบอกมาเนี่ยนั่นสิฮะเดี๋ยวอย่างนี้ก็โยกเกมแล้วหรอกเอาไปนว่าวันนี้ก็ถือว่าใครเครียดแล้วกันฮะนานๆจะมาเล่นทีเกมดีเกมที่ผ่านมาเล่นกันหน่อยใช่ฮะปกติเห็นแต่พี่เป้สายวิ่งนี่พี่สายยิงบ้างนะ IP ช่องพี่เป้ไม่มีคนดูจ้ะมีเราดูคนหนึ่งและแล้วก็มีเมย์อีกคนหนึ่งแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่ง3 คนพอดีครบจบจ้ะแล้วก็ฮะผมพร้อมแล้วนะฮะกดพร้อมเลยปัญหาที่ว่าเดี๋ยวออกแป๊บขนาดนั้นเลยเหรอค้างเลยฮะทำไมต้องค้างอย่างงี้เกมสตาร์ทไปแล้วลิงสตาร์ทมึงโหลดกันหรือยังวะมันกูโหลดช้าอ่ะนั่นน่ะสิฮะซึ่งผมก็ยังโหลดไม่เสร็จแน่นอนฮะต้องรอมันก่อนถ้าหาว่าเดิมใครแบบโหลดเป็นกล่องห้ามเดินก็ที่แรกเพราะว่าคนที่เป็นฝ่ายเนี่ยเป็นแกนยูเป็นเกมไม่งั้นเราแพ้เลยอ๋อก็ดีครับเราก็แพ้กันทั้งคู่เลยครับซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยไม่ได้อะไรกลับบ้านด้วยนะฮะก็ด่านี้ได้ยี่ปีแล้วมึงจะเล่นอ๋ออันด่านนี้ได้ XP เยอะเหรอฮะได้แสนโอ้โหห้องไปวะผมรู้เหรอโหลดจากห้องไปแล้วนั่นไงบันไซแล้วตามเปิดไมค์ทำไมไม่ได้เล่นเลยเฮือฮ่าฮ่าฮ่าเปิดไมค์แป๊บหนึ่งฮะยังไม่มาเลยฮะมันยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลยครับประกาศอาวุธหลักพิเศษไม่สามารถยิงได้ทันทีแต่อาวุธอื่นๆทำได้นะจ๊ะแต่ว่ามันมีประกาศอยู่ข้างล่างครับปกติฮะไอตอนเวลาโหลดแมปครับมันจะมีขึ้นบอกอยู่ข้างล่างนะฮะอ้าวไม่น่าเลยผมหลุดได้ไงนี่ฮึโอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะเป็นสิ่งที่ดีครับซึ่งทำไมครับใช่เงียบมากเลยนะขนาดนั้นเลยเหรอฮะผมมาแล้วฮะผมกดพร้อมไปแล้วครับครับจัดมาเลยฮะครับผมอย่าหลุดนะฮะขออย่างเดียวอ้าวมาแล้วโหลดแมปแล้วนะฮะซึ่งก็ลืมต่อคีย์บอร์ดเล่นมันอย่างนี้แหละฮะเอ็กช็อตนี้ไม่มีคนดูเลยนะฮะใครขอมาวะใครมันกล้าขอมาฮะอย่าลืมออกมาเคลียร์กับพี่นะใครขอเอ็กช็อตมาเนี่ยแล้วแม่งไม่มาดูเนี่ย
ยิงแม่งเลยทำไมค้างอีกแล้วอย่าบอกบินนะฮะโอ้โหมาแล้วมาแล้วซึ่งเดี๋ยวผมขอใส่ปืนเลเวลแล้วกันนะอะไรพี่เป้เล่นตัวหนูอะฮะเลยให้เล่นอ๋อไม่เป็นไรนะพี่เล่นตัวพี่แล้วกันงอนพี่เป้ไม่เล่นเทลเลยไม่มีใครดูนั่นน่ะสิเนาะพี่ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้พี่ไม่ได้เล่นเทลนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โหกระสุนเยอะดีนะฮะดีครับดีครับโอ้โหซับซึ้งมีคนมาดูแล้วโอ้โหอ้าวเองนี่หว่านะไอเราก็นึกว่าใครอุตส่าห์ดีใจฟาดเอ้ยเนาะเนาะไม่สตรีมเทลก็อย่างนี้แหละเกมอะไรเอ่ยแนะนำสิแนะนำเกมมาใหม่ๆอ๋ออืมเนี่ยก็ดีมากเลยโอ้โหบอสมาจ้ะกำลังใช้สมาธิในการยิงมันแหลกดีง่าแล้วเงียบเนาะใช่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 เอ้ามีคนมาดูแล้วเย่เย่เย่โอ้ยโอ้โหดับเลยเนาะดีงาบดีงาบดีงาบด้วยเนาะดีงาบนะวันนี้พี่ก็ไม่ได้เล่นเทลนะจ๊ะนะจ๊ะย้ำต้องย้ำก่อนเนาะชั่วแหลกเลยเกินซึ่งคอมเมนต์ก็เงียบมากเป็นอะไรที่สุดยอดไปแล้วครับขอเหมียวน้อยมาแล้วฮะอะไรเหมียวน้อยว่ะเนาะบายบายใครก็ได้เรียกคนดูมาดูทีเฮือมันเงียบมากเลยนะบีเนาะโอ้โหบอสต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โหดับตัวอะไรเนี่ยบินได้ด้วยเจ๊ดับแล้วเหรอฮะอ๋อนึกว่าเจ๊ดับแล้วเฮือโดนอะไรวะชั่วช่องของเหมียวน้อยน่ะเหรอ
ชุบดับเลยเล่นตัวหนูเถอะพี่ต้องเล่นด้วยเหรอพี่ต้องเล่นด้วยจ่อเดี๋ยวพี่เล่นแล้วกันนะถ้าอยากอ้าวดับเลยมีทั้งหมด5 รอบด้วยนะฮะซึ่งแค่นี้ก็ผมก็ตายแล้วเก็บเลยครับเจ๊ไม่เก็บแล้วฮะเลือดครับเลือดครับเก็บเลือดเลยฮะเลือดครับเลือดครับไม่เก็บเลือดด้วยแล้วทำไมเสียงเจ๊หายไปไหนแล้วทำไมมีเสียงผมคนเดียวโอ้โหหมาเพียบเลยหมาเพียบเลยอยู่ไหนนายมาเอาลั่นไม่มีตัวเลือกมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้อง นั่นสิครับเจ๊เดินไวเหลือเกินฮะเจ๊เดินไวเหลือเกินฮะฮะอะไรอะเกิดอะไรขึ้นทำไมเลือดผมลดเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นฮะโดนปืนก่อนแล้วไปไงเนี่ยไปไงต่ออ๋อไอตัวนู้นใช่ไหมฮะเลือดลดเรื่อยๆอ้าวดับสิครับอย่างนี้ แฮะโอ้โหนี่มาเริ่มตรงนี้เลยถึงไหมเนี่ยโอ้โหจะไปยังไงเนี่ยหมายถึงมันมีอ้าวเมื่อกี้โดดถึงแล้วพี่เล่น X shot เนาะครับอย่าเพิ่งเกิดนะฮะครับผมครับซึ่งเอาเป็นว่าเราก็จะสตรีมแค่ครั้งนี้เป็นครั้งเดียวนะฮะ X shot ซึ่งมันโลงมากเกิดเลยนะฮะโอ้โหดับอีกแล้วอะไรวะอ้าวดับอีกแล้วดับเป็นว่าเล่นเลยหูยตัวอะไรโผล่หน้ากำลังยิงอยู่ครับกระสุนผมมันโอ้โหอ้าวตายอีกแล้วนี่ตายเป็นว่าเล่นเลยผมเนี่ยเอาค้างเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่ใช่ครับค้างครับไม่จริงไม่ฮะอะไรฮะโอ้โหแรงมากโอ้โหแรงสุดยอดโอ้โหผมนี่ถึงกับปั๊มยาเรื่อยๆเลยช่ออยากให้พี่เล่นตัวหนูเดี๋ยวพี่ก็เล่นก็ได้นะแต่พี่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยที่จะมาสตรีม X Shot
ฮะ เป้ ฮะ ยิงไม่ได้ ได้ยินครับได้ยินทำไมฮะ เป้เราเล่นพักกีฬาดีเราเล่นเรื่องกัน ก็คงจะเล่นแค่แป๊บเดียวละฮะด่านนี้ก็พอละมั้งครับไม่มีคนดูเลยฮะคงต้องย้ายกลับไปเทลรันเนอร์ดีกว่า งั้นเราเล่นกัน3 ด่านพอมีด่านกีฬาแล้วก็สื่อสารชีวิต ครับก็ดีฮะ เรียบร้อย ครับก็ดีครับ ซึ่งมันเงียบมากเลยนะฮะปกติแชทจะต้องมีเด้งมาเยอะกว่านี้หน่อยนี่มันโล่งเลยฮะโหปั๊มเลือดได้ไม่ทันซึ่งเลือดนี้ผมก็แทบจะหมดแล้วฮะป๊าบหลบก่อนหลบก่อนทำไมไม่มีคนดูเลยแล้วยังไม่จบอีกเหรอฮะละฮะขอพรขอพร ขอพรว่าอะไรฮะ นี่เป็นผีเนี่ย ใช่ครับมองไม่เห็นตัวครับโดนอะไรวะอ้าวดับเหรียญสุดท้ายแล้วชุบชีวิตผมอะผมเกิดข้างบนแล้วฮะชุบโชทำไมมันแหลกได้ใจขนาดนี้โดนแล้วโดนแล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้โหหมามาหาดับครับอนาถด้วยนะฮะว่าแต่ทำไมเจ๊ถึงไม่ตายสักทีครับทำไมเจ๊ไม่ตายครับเป็นผี เหรอฮะ ที่โดนหน้าที่มันไม่ตาย ก็เลยไม่ตายนะ ผีเป็นผีไม่ได้ใช้มีดไม่ตายก็เถอะ เหรอฮะ แต่เล่นใช้มีดเดียวอะไรอย่าง ครับผม เดี๋ยวไม่สามารถแจ้งได้ ทำไงถึงจะได้กลายเป็นผีครับเนี่ยทำไงถึงจะได้กลายเป็นผีครับซึ่งตอนนี้เจ๊โดนลุมล้อมนะฮะโดนเราหมาป่าลุมล้อมนะฮะซึ่งเอาเป็นว่าเราก็ควรจะจบกันเถอะฮะอย่ามาเล่นเลยฮะเอ็กช็อตอะไรนะฮะครับ ลุกไม่มีใช้ปั๊มเถอะไปปั๊มแล้ว เอาเป็นว่าเราควรจะไปกลับไปเทลดีกว่าไหมฮะเอาเกียร์แก๊สเลยตามเดี๋ยวก็มา นะฮะไหนๆก็มากันแล้วนะแล้วก็ไปเล่น เกียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ด่านอะไรฮะ เกียร์นะเกียร์จานเก่าหน่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาระดับง่ายเพราะเราไม่เหนียวมันแรงๆใช้งาน ครับผม เอาระดับง่ายกว่าดีกว่าเพราะเราไม่เหนียวจับความต่อต้านได้ เดี๋ยวผมขอไปแลกอาวุธมาก่อนนะฮะเมื่อกี้ได้ของมาฮะ กับแต่แรกไม่จำเป็นออกจากห้องไม่ต้องออกจากห้องก็ได้ แล้วฮะได้ Windows A เหรอ Change Item Windows A ร้านค้าไหนว่า
ตู้โชว์ A ใช่แลกอะไรดีเอ่ยสไนเปอร์หมัดแลกอะไรดีฮะ ก็ใส่เองด้วยที่ว่าอาวุธ อะไรที่มันเหมาะสมกับผมนะฮะ ก็ต้องเป็นอะไรดี อันนี้กี่นัดป่ะ40 นัดแป๊บเดียวเองก็หมดแล้วทำไมปืนมันกระสุนน้อยจังเลยเอานี้มาแล้ว อ๋อ มันเหลือมันอยู่ได้30 วันถ้าไม่ยังไม่ได้ใช้ไอเทมแรกนั้นผมก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันยังไม่ต้องแลกฮะมีคนมาแล้วนะฮะผมมีชุดชีวิตอยู่3 อันนะฮะตอนนี้เพิ่งเปิดกล่องได้มาเมื่อกี้ผมพร้อมแล้วครับ หวังว่าจะไม่มีอยู่บ้างนะครับเนี่ย ใครฮะผมเหรอ เยอะหมดเนี่ย พี่เป้อย่าลืมพี่ลืมแล้วเนาะ หวังว่าจะไม่มีอยู่ที่แบบประกอบความเพราะมันจะเสียงดังมากเพราะพวกนี้จะบักระเบิดกัน อ๋อฮะเดี๋ยวขอเช็คดูตัวฝั่งนี้หน่อยไหนว่า มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ บักระเบิดก็คือแบบจะปาระเบิดลูกก็ได้ไม่มีวันหมด อืม คอยดูแล้วกันมันต้องบักแน่นอนตัวเนี้ย ฮะ ประมาณเนี้ยมันจะบักกันแอดมินก็ไม่ได้แก้เลยแอดมินก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นขนาดมันแจ้งเกมว่าโปรมาจะไม่แทบจะไม่แบนด้วยซ้ำ ก็โปรมาไงฮะแจ้งอย่างเดียวครับแอดมินรับรู้อย่างเดียวครับก็แอดมินรับรู้เลยฮะแต่ไม่ได้ทำครับผมครับแอดมิน ไม่ได้แบนเลยด้วยซ้ำแหละ ใช่ฮะ เกมนี่แทบจะไม่แบนเลย ใช่เลยฮะ จะแบนที่อยู่ที่บางครั้งอะนะ อืมอันนี้เป็นตาสุดท้ายนะฮะไหนๆก็มาทั้งทีเอาให้จบอย่าลืมรับของตัวหนูนี่รับของเกมอะไรนะฮะตัวหนูเนี่ยเอาเถอะ หรือจะกดนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันคือแมกกาซีนยาวหน่อยมันก็เอาพุทธมาอวดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย นั่นสิฮะ เสียสลับอาวุธตลอด ใช่ครับทำไมทำตัวอย่างนี้ ไปโชว์ของ หล่อแล้วเราเนี่ย ยกของไว้ เอาเป็นว่า สัตว์เลี้ยงมาเด็ดสัตว์เลี้ยงกับจิมมี่กันไปแต่ว่าจิมมี่ไม่น่าไว้ใจ นั่นสิครับมันมีสกิลสัตว์เลี้ยงด้วยนี่ฮะ มันมีสกิลบัฟนี่หว่า ไปอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นเปลี่ยน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดด้วยแน่อยากจะโชว์เลยไง มันคนจะคิดว่าคนนี้เป็นสาวหรือเปล่ากดแม่งเลยเฮ้ย ก็ดีครับ เกลียดรอ จะดีฮะ เกลียดเรื่อย GM ตัวจริงจะไม่ทำไอดีและพาสเวิร์ดของคุณ และจะไม่ปล่อยให้พวกแอบอ้างเป็น GM ลอยนวลแน่ ซึ่ง ๆฉันไม่มีอาวุธ โปรนี่ลอยนวลนะ เดี๋ยวเอ็กช็อตนี่มาเล่นนอกรอบแล้วกันฮะ ว้าว โอ้โห แต่มีการเอาอาวุธมาโชว์สาวเลยอะ เหรอฮะ ด้วยเป็นสาวเลยอะเป็นสาวไอ้คนที่ไหนที่อยู่นอกห้องอะ ครับ มันน่าจะไม่รู้ว่าเราบอกเรากดไปแล้ว ครับผมก็ดีครับ อ้าวโอเคเอาปืนที่ไปใช้ดิ ไม่พูดด้วยแล้วนะ เอ้ย อย่าทำมาแป๊บหนึ่งฮะ ค้างเลย เดี๋ยวผมใช้ปืนนี้แหละฮะ ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าผมจะเก็บอีกพีปืนด้วยฮะ มันเป็นปืนเลเวลครับ มันมีอีกพีอยู่ คือยังไงเราก็ไม่ได้เล่นบอยหรอกไม่ได้ว่านะ นั่นสิครับ แม่งเป็นคนเช็คอะสองมือแม่งไม่มีใครเช็คมือเดียว มีผมนี่ไงฮะ ฮะ เองเอาอาวุธเก็บลูกใต้หน่อย อ้าว อะไรเนี่ย ได้แล้วฮะ อาวุธ ยิงเถอะนั่นน่ะมันไม่แรงปืนที่แรงกว่าเยอะ เหรอฮะ อือหือแรงกว่าเยอะฮะตระตัดตระตัดตัดตระตัดตัดฮะแหมปืนดีมากเลย โอ้โห เต้เอาปืนที่มา ฮะ เอาปืนที่มา ค
นะครับผมเติมอาวุธก่อนฮะเติมกระสุนก่อนชุบเติมกระสุนทุกรอบฮะจะออกมาทางไหนออกมาทางไหนเฮือปืนอะไรวะอ้าวดับเบิลคิวเออนี่ต้องอย่างนี้นี่ยิงเข้าไปยิงไม่ตายด้วยดับไปซะโอ้โหไม่ตายด้วยฮะทำไมมันถึกมากจบรอบอีกแล้วนะฮะด่านที่10แล้วโอ้เย่โอ้โหทำไมมันเยอะแยะจังฮะว้าขอโทษครับมาช้าไปสะโอเคไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรซึ่งเฮ้อเอาค้างยังปล่อยให้บูอยู่คนเดียวแม่งยิงปฏิกา บาซูก้ามันเล็งยากฮะจนกว่ามันจะยิงออกอีกฮะเนาะวันนี้พี่ก็มาเล่น X shot เอาค้างนี่ยิงเข้าไปอัดเข้าไปแน่ไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆหรอกหลบไปไม่หรอกนะมาช้าก็ไม่เป็นไรหรอกมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะโอ้โหระเบิดต่อหน้าต่อตาไปซะเดี๋ยวจบอีกรอบแล้วเติมกระสุนก่อนซึ่งต้องเติมกระสุนเรื่อยๆซึ่งผมไม่ถนัดเล่นไอ้ปืนนี้มากเลยอะไรมันจะแลกปืนกับผมเหรอมันเทียบปืนที่มันแรงกว่าก็เลยเอาคิดว่าปืนนั้นมันแรงกว่าเหรอฮะมันตบผมใหญ่เลยเนี่ยผีเนี่ยดับไปซะโอ้โหเพราะว่าปืนนิวเคลียร์มันได้เปรียบปืนแรกครับพี่เป้อยากใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไหมทำไมเหรอตัวเรามีใช่ไหมคือเราจะเปลี่ยนเกียร์แล้วล่ะไม่ต้องขอให้ใช้แล้วล่ะใช่สิใช่ฮะใช่เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนกลับไปเล่นเทลแล้วเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่รุ่งเหลือเกินนะใช่น้ำมาเล่นด้วยกันเนาะค้างเลยได้ด้วยนี่พอดีไฟดับครับผมอ๋อเนาะไม่เป็นไรเนาะเฮ้ยโอ้โหดับสิอย่างงี้ระเบิดไปซะเอาระเบิดไปกินแต่น้ำกากนะจะบอกให้โน้ตบุ๊กก็กากคนเล่นก็กากโอ้โน้ตบุ๊กพี่ก็กากจ้ะไม่ต้องกลัวหรอกพี่ก็ไม่ได้ใช้มาโครเนาะยิงเข้าไปโหกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยตัวใหญ่มันถึกจังฮะทั้งหมด20รอบเหรอได้กล่องอะไรไหมฮะรู้สึกมันบอกได้กล่องอะไรสักอย่างจำไม่ได้จืดเติมกระสุนยิงเข้าไปดับหนึ่งอ้าวมันฆ่าตัวตายเหรอฮะโอ้โหสุดยอดเลยเนาะเดี๋ยวรอก่อนนะประมาณจบรอบเนี้ยจบตาเนี้ยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นเทลแล้วสำหรับถ้าใครที่อยู่เนาะเห็นพี่หยุดสตรีมชั่วคราวก็ยังไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าพี่กำลังเปลี่ยนเกมนั่นเองเนาะซึ่งอยู่เนาะ รู้สึกว่าอยู่มั้งเขายังไม่จากเราไปไหนหรอกเนาะพี่ว่าอย่างนั้นนะเมย์นะจะตบทำไมนะผีเนี่ยเอาค้าง
หลังครับหลังครับหลังใครไม่รู้หลังใครไม่รู้ฮะผมอยากเล่นนะครับแต่เหตุผลเดียวกันกับเมื่อวานเนาะโอเคไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรอย่าเศร้าใจไปเลยนะยิงเข้าไปโอ้โหโอ้โหฝุ่นยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเนาะยิงเข้าไปโอ้ทำไมถึกจังเลยยิงเข้าไปรอบจบเหรอฮะอ๋อจบรอบไม่ใช่รอบจบอะไรผมเนี่ย19แล้วเอาแกเอาแกค้างแกทำไมชอบค้างจังเลยยาฮ่าฮ่าฮ่ายิงช่วยก่อนช่วยต้องช่วยคนซึ่งผมก็ยังไม่ตายอยู่คนเดียวนะฮะ โอ้เย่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 ปรากฏตัวแล้วไหนวะโอ้โหต่อหน้าต่อตาผมนี่เองยิงเข้าไปเนาะยิงเข้าไปทำไมมันถึกมากโอ้โหว้ามาเหือไม่ต้องลุมก็ได้ไม่ต้องลุมก็ได้นี่ยัดเข้าไปเอาตายแล้วหนึ่งรอบเหือผมโดนล้อมครับผมโดนล้อมซึ่งปืนผมมันกากเหลือเกินนะฮะจ้รับของให้หนูด้วยอันไหนเอ่ยในเกมอะไรเอ่ยบอกพี่ด้วยเนาะเพราะเราก็ เดี๋ยวนะ ฮะ เข้าเองก็ได้เลยเหรอ เล่นน้องเขาเล่นร้านเกมมันเล่นร้านเกม มันยังพอมีเวลาทำอยู่ก็น่าจะเข้าเองได้ใช่ไหม ค้างงงจังเลยมันก็พอมีเวลาทำ หลังใครไม่รู้หลังใครไม่รู้นะฮะตอนนี้ใช้ก๊อกยิงแล้วฮะโดดลงก่อนไปเติมกระสุนก่อนชึบดับอีกแล้วอุตส่าห์เติมกระสุนได้ชุบบึ้มสิบึ้มดับอนาถแล้วนะฮะอะไรกันใครครับใครนั่นสิฮะยัดระเบิดลงไปติดอีกแล้วโอ้โหดับอีกแล้วนะฮะซึ่งดับได้เป็นว่าเล่นเลยนะฮะจะจบรอบไหมเนี่ยต้องฆ่าบอสไอตัวจบแล้วโอเคฮะเย่จบสักทีเราจะได้ไปเล่นเทลกันแล้วเนาะซึ่งถ้าเห็นพี่สตรีมหยุดไปก็ไม่ต้องตกใจนะพี่กำลัง กลายเป็นคุณเมฆไปแล้วพอคุณเมฆผมจะสีดำก็ดูชิปก็ได้ ใช่ฮะ คุณเมฆแต่เป็นที่ไม่ได้แต่ละคนทีมระดับเพราะตัวทีมเดียวกันสองล้านนี่ได้นะครับอยากได้เท่าไหร่อยากได้ปี ว้าฮ่าแล้วผมก็รีบเปิดเหลือเกินได้อะไรมาวะแบ็คไทเกอร์ลูกซองมาฮะรู้สึกจะเป็นลูกซองแล้วก็ เป้สุ่มหมูดิเป้ สุ่มหมูไหนว่าก็ผม สุ่มไปแล้วเนี่ย อย่าปิดสตรีมพี่ไม่ได้ปิดเนาะว่าพี่แค่จะย้ายเกมเฉยๆพี่ไปเล่นเทล อยากคิดสงสัยจะได้ได้แบบเป้ ฮะ อยากคิดสงสัยได้ อ๋อลืม เอาไปเยอะเลย เปิดละโอเคพี่ไม่ได้ชั่วพี่บอกแล้วพี่แค่ได้ค่ะโอเคตามนั้นนะแล้วก็
นะ เป้ ฮะ เดี๋ยวอีกสักพักเลยถ้าหากว่าได้มีโอกาสได้พอได้ดีเราจะไปลองซองกวางกันนะ ก็ดีฮะ ก็เห็นมีคนบอกว่าซองกวางนั้นตีแล้วมันกระเด็นไกลด้วย ยอดวิวอยู่ ไม่เกิน 10หรอก ไม่เกิน 10หรอก อันนี้คือของเล่นเป้ ฮะค้างเลย ครับ อะไรฮะ เป้ ครับ อะไรฮะ เป้อ ครั ยา บ กโดนอยากโดนที่ไหม อะไรฮะ คืออัดลม อัดลมก็มีครับ จะรู้ว่าถ้าหากว่ายิงใส่อย่างเงี้ยเอจะเป็นยังไงว่าขอจะตุ่ม นั้นเดี๋ยวขอหยุดสตรีมแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มเทลกันใหม่ อาจจะตุ่มแดงก็ได้ อย่าเพิ่งรีบออกกัน นะ โอเค